คือหูหยินคนใหม่ที่ท่านพ่อเพิ่งแต่งเข้ามาเหรอไม่เห็นสวยเท่าท่านแม่ทั้งสองของข้าเลย ใครท่านนะเรียกพี่หญิงสิอีกอย่างว่าใครไม่สวย ท่านชดใช้มานะชดใช้มา ได้ ชดใช้มา เอาล่ะ เลย พอรู้แล้วเอาพี่หญิงเก่งไหม เก่งขอรับ เด็กกระโปโลเอ้ย ได้ยินว่าคุณหนูซี่ไม่ถนัดงานฝีมือ ไม่ชอบความสุนทรี ไม่ใส่ใจงานยโสโอหัง ได้เจอวันนี้น้องหญิงดูฉลาดปราดเปรื่อง เห็นแล้วน่าเอ็นดูนะ ข้าก็ได้ยินพี่หญิงแต่งงานผิดคนอยู่อย่างขมขื่นเจอวันนี้ กลับดูเป็นสุขสบายใจยิ่งนัก ข่าวลือเชื่อถือไม่ได้ทั้งหมดหรอก ท่านแม่ไม่ชอบไปข้างนอกเพราะนางจนเกินไป ออกไปอดใจซื้อตำราไม่ได้ แพงมากเลยตำราโบราณม้วนหนึ่งราคาเท่าห่วง9 วงตั้ง3 อัน ข้าไม่มีงานอดิเรกแค่ชอบสะสมตำรา ได้เกรดประวัติศาสตร์น่าสนใจมา20 กว่าม้วน ยังมีคัมภีร์คำสอนจากแดนตะวันตกอีกหลายหีบ แล้วยังมีตำราเรื่องราชวงศ์กรเผลอพูดเรื่องพวกนี้มากไปหน่อย ฟังแล้วคงเบื่อแย่ เข้าใจได้ข้าชอบสะสมหินสีต่างๆ แล้วชอบประดิษฐ์กลไกแปลกๆบางทีข้าอาจทำชั้นตำราให้พี่หญิง แยกตำราเป็นหมวดหมู่จัดเก็บค้นหาสะดวกถอดประกอบพกพาได้ด้วย หากน้องหญิงทำได้เขาช่วยข้าได้มาก ในเมื่อเจ้าชอบงานประดิษฐ์ข้ามีตำรา2-3 ม้วนบันทึกวิชาช่างโบราณที่สูญหายนะ ข้าอ่านไม่เข้าใจเลยวางทิ้งไว้ หากเจ้าไม่รังเกียจถือเป็นของขวัญแรกพบแล้วกัน งั้นข้าไม่เกรงใจแล้วนะ 自信灼灼，怀一腔赤诚，人不枉一生执着，手挥斥方遒，扶风起云涌，常怀想苍穹，矢志不忠，以命为寿，勿忘，以魂招肝胆，怒吼战，燎原于岸，血染为寒，出体不转还，战不破不还，一诺长存，莫放胆。ชะตารักกระดูกปักษา ตอนที่ เฮ้ยคือได้ยินว่า2 ปีก่อน เจ้ากับเท่าแก่ลิวต้าร้านชีเลอร์เคยมีเรื่องชกต่อยกัน จะไปแย่งพ่อครัวทำร้ายลูกจ้างเขา สุดท้ายถูกโจรเจ้าเมือง สั่งปิดกิจการ3 เดือน เป็นการลงโทษ เหลวไหลที่ดีคนรักของหลิวต้าเป็นญาติห่างๆกับเจ้าเมืองตั้งไม่รู้กี่ทอด เจ้าเมืองลำเอียงบิดเบือนกฎหมายแต่สินให้ข้าปิดกิจการทุยเฮงซวยสิ้นดี บังเอิญจัง เจ้าเมืองถูกฆ่าไปแล้ว ท่านคือซื่อจือแห่งจวนจิ้งอันอ๋องเซียวอูอีเหรอ ซื่อจือสมุดบัญชีของคุณชายหัตถเทวดาที่ท่านตามหา เผาซะ ขอรับ ให้เดี๋ยว เจ้ารู้ตัวตนของคุณชายหัตถเทวดามาตลอดอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ จากนี้ไปเจ้าไม่รู้แล้ว ไม่ว่าใครมาสอบถามเรื่องคุณชายหัตถเทวดา เจ้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม อ๋อ เจ้าเป็นคนเมืองหลูโจวมีน้องชายคนหนึ่งเป็นทหารอยู่กองทัพผางไม่ได้ติดต่อกันหลายปี เจ้าตามหาเขาตลอดไม่รู้เป็นหรือตายข้าจะช่วยเจ้าตามหาเขารับเงินพวกนี้แล้ว
ถือว่าเจ้าเป็นคนของข้าต้องการที่ยังหอซีเย่ไว้รวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับเจี้ยนคัง ส่วนหอซีเย่จะแท้จริงหรือแท้หลานข้าไม่สนใจ เงินที่ได้มาเป็นของเจ้า ตอบตกลงสิโง่หรือเปล่า มีซื่อจือคอยหนุนหลัง ไม่ต้องกลัวเจ้าแซ่หลิวนั่นละ จริงหลาน พร้อมรับคำสั่งซื่อจือ ดี นับจากนี้ไปหอซีเย่จะเริ่มเล่าเรื่องราว หาคนเล่านิทานมาเพิ่ม เล่าให้น่าฟัง รัชทายาทเหวินซีตรากระดูกปักษา ข่าวเก่าแล้วยังมีคนเชื่อเหรอ เข้าใจขอรับ ไม่ถามไม่พูด จดชื่อทุกคนที่มาสอบถามเรื่องตรากระดูกปักษา ครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง อ๋อ เชิญเจ้าค่ะเลยค่ะ พระชายารองไปที่เรือนพระชายากับพระชายาซื่อจือแล้วกินน้ำแกงเป็ดไป2 ชามพระชายาซื่อจือให้ตำรา2 ม้วน เมื่อครู่ตามพระชายาซื่อจือกับคุณชายน้อยไปเรือนดุยหูหญิง นางนี่นะ ไม่เห็นตัวเองเป็นคนนอก ทั้งกินทั้งรับของ เพราะซื่อจือกำชับคนในจวนให้ปฏิบัติต่อแม่นางเสียให้ดีข้าไม่เข้าใจท่านทำไปเพื่ออะไร แต่งเมียเหมือนเชิญบรรพชน ทุ่มเงินมากมายซื้อหอซุยเย่เพื่อนาง เพียงเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่านางคือคุณชายหัดเทวดา ท่านมีเงินเก็บส่วนตัวอยู่เท่าไหร่กันน่ะ เจ้าอยากโดนโบยเหรอ ซื่อจือศพสาวใช้และองครักษ์เงาของแม่นางเซี่ยนำกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ดี ไปดูเสี่ยเจอหวีหน่อย ถูกรุยเซิงทรมานยังไง เจ็บโอ้ยพี่หญิงข้าไม่ไหวแล้วข้าไม่ไหวแล้ว คือจุดยงเฉวียนหากตรงนี้เจ็บ แสดงว่าในร่างกายเลือดลมติดขัด ตรงนี้เส้นลมปราณกระเพาะ ปกติแล้วม้ามกับกระเพาะเจ้าก็ไม่ค่อยดี พี่หญิงช่วยข้าด้วย น้องหญิงทนหน่อย ตอนนี้เจ้าเจ็บ เดี๋ยวพอนวดเสร็จก็สบายตัว ชายาซื่อจือ ฮะ เมื่อคืนท่านนอนหลังยามจืออีกแล้วใช่ไหม ค่ะ หากยังทำเช่นนี้ อย่าหวังมาขอยาต้มสงบจิตอีก พี่หญิงทั้งสองไม่คิดว่าพวกท่านจะสนิทกันมาก เจ้าคิดว่าพวกเราจิกกัดกันทุกวันเหมือนที่ข้างนอกลือกัน เปล่า ตอนที่ข้าคลอดจืดชี ก็ได้ชายาซื่อจือคอยดูแล หลายปีที่ข้าติดตามกองทัพ จืดชีได้นางคอยอบรม หากจะพูดว่าในจวนใครสนิทกับข้าที่สุด ไม่ใช่ซื่อจือ แต่เป็นชายาซื่อจือ จดหมายจากเรือนทุกเดือนข้าส่งให้หลุยฮูหยินตลอด อ๋อสุดยอดเซียวอูอีท่านนี่เก่งจริง ๆ คุมทัพเก่ง คุมเรือนก็เก่ง พระชายารองซื่อจือเชิญพบ ซื้อจือเรียกข้าเหรอเซียวอูอีท่านช่วยข้าไว้แล้ว พี่หญิงทั้งสองข้าขอตัวก่อน ขออภัยด้วย ซื่อจือ ให้เจ้าฟื้นฟูร่างกายชายารองโดยเฉพาะเหรอ ใช่แล้ว เจ้าใส่ใจจริง พาข้ามาที่นี่ทำไม สถานที่งดงามเช่นนี้ สถานที่งดงามเช่นนี้ เหมาะกับการฆ่าคนที่สุด ข้ากลัวจังเลย มั่นใจว่าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า พี่หญิงหลุยเซิงกับพี่หญิงหยวนจีเป็นคนดี หากพวกนางไม่ได้ร่วมมือกันวางยาพิษท่าน แสดงว่าท่าน ไม่ใช่คนเลวร้าย เอานี่ไป บินปักผมช่างศพสาวใช้กับองครักษ์เงาเจ้า ฝังอยู่ที่นั่น ทหารที่พลีชีพอาจนำร่างกลับมาได้ ต้องชำระกายแล้วฝังใต้ต้นไม้ คือธรรมเนียมกองทัพเป๋ยฝูพวกเขาเป็นบ่าวผู้พักดี สละชีพเพื่อนายสมควรได้รับเกียรตินี้ สลักชื่อให้พวกเขาเถอะ ช่างพี่องครักษ์เงา ขออภัยด้วย ข้า
ข้าทำให้พวกเจ้าเดือดร้อน หากชาติหน้าเกิดเป็นมนุษย์อีก อย่าได้เป็นบ่าวรับใช้ใคร ขอให้พวกเจ้าได้เป็นเหยี่ยวโบยบินอยู่บนท้องฟ้า แม้จะมีลมฝน ก็ปราศจากความทุกข์ พระชายารองจดหมายท่าน คุณหนูเท่าแก่จิงเจ้าของหอซีเว่บอกว่ามีคนไปที่นั่น ขอเจรจาค้าขายกับคุณชายหัตถเทวดา เจ้าเอาอะไรไปส่งที่เรือนนางเสีย จดหมายจากหอซีเย่ถึงพระชายารองเจ้าค่ะ มีข่าวลือแพร่สะพัดว่าเมื่อกระดูกปากษาปรากฏแผ่นดินจะสงบสุข ว่ากันว่าเหวินซีโอรสของฮองเฮายังไม่ตาย เมื่อใดที่ตรากระดูกปากษาปรากฏรัชทายาทเหวินซีจะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง รวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียว ผู้ชมทุกท่านเชิญนั่งจิบชาให้สบาย เท่าแก่จริง กล่าวถึงตรา ขอพบคุณชายหัดเทวดาเหรอ ยังจำคุณชายเซียว ที่เคยขอให้ท่านน่ะออกแบบหน้าไม้กลผู้นั้นได้ไหม หน้าไม้กลอีกแล้ว ไม่จบสักที เฮ้ยคราวนี้ไม่ใช่เรื่องหน้าไม้ แต่คุณชายเซียวเขาติดเงินหอซีเย่ของข้าไว้มาก กินก็ติดไว้ดื่มก็ติดเอาไว้ติดไว้ก่อนจนหอซีเย่จะเจ๊งอยู่แล้วข้าจะไปร้องเรียนเขา ไม่น่านะจำได้ว่าตอนเขามาหาเพื่อซื้อหน้าไม้คราวก่อน ใช้เงินมือเติบมาก นี่ใช่ใครจะไปรู้ล่ะเอาเป็นว่าเขาติดเงินข้าเยอะมากเขาต้องไปร้องเรียนเขาแต่ว่าข้าจำหน้าตาเขาไม่ค่อยได้ท่านช่วยวาดภาพเขาให้หน่อยสิ เขาติดเงินท่านไว้เยอะ แต่ท่านจำหน้าเขาไม่ได้เหรอ ท่านไม่รู้อะไรข้าจำหน้าคนนั้นไม่ค่อยเก่งหรอกจำหน้าคนไม่เก่ง คุณชายตระกูลสูงศักดิ์แต่ละคนแต่งตัวคล้ายกันหมดเลย รูปงามผุดผ่องหน้าตาคล้ายกันข้าแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร แล้วพวกลูกจ้างในร้านท่านจำหน้าคนไม่เก่งด้วย พวกเขาไม่ได้จำหน้าคนไม่เก่งทุกคนหรอกนะแต่พวกเขาไม่มีใครวาดภาพเป็นจำหน้าได้กับวาดออกมาได้เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะหอชิวเย่รู้จักมักคุ้นกับคุณชายหัดเทวดามาตั้งหลายปี ช่วยข้าหน่อยเถอะ ก็ได้ คุณชายหัดเทวดางั้นเหรอทำไมชื่อนี้ฟังดูคุ้นหูนักนะ หน้าไม้กลหรือว่า เท่าแก่จิงหวันล้อมเก่งจริง ๆ ได้ภาพวาดแล้วเจ้าค่ะ เสี่ยเจียวหวีสงสัยอะไรไหม ไม่เจ้าค่ะ เริ่มสืบจากในวังก่อน รวมถึงสำนักศึกษาหลวง มีคนหน้าตาแบบนี้ปรากฏตัวซ้ำกันหรือไม่ เสื้อจือสงสัย ราชครูเซี่ยกับไทเฮาเหรือเจ้าค่ะ หวังว่าข้าจะคิดมากไป เจ้ารู้หรือไม่ว่าเสี่ยเจียหวีคือคุณชายหัดเทวดาแห่งหอซีเย่ที่ประดิษฐ์ของกลไกขาย ชื่อนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่น้องหญิงเจียหวีประดิษฐ์ของกลไกเป็นจริง ๆ นี่นางยังทำชั้นเก็บตำราให้ข้า หากนางแอบขายของเล็กๆน้อยๆตามท้องตลาดก็ไม่น่าแปลก หน้าไม้กลที่ทำให้ทหารเป๋ยฝูตายอย่างไม่เป็นธรรม คุณชายหัดเทวดาผู้นี้เป็นคนสร้างขึ้น ถ้าคนเจอหน้าไม้กลอันหนึงจากในหีบสินเดิมของเสี่ยเจียหวีเอามาเทียบดูแล้วขนาดรูปทรงและกลไกเหมือนกันหมดเลย นางเสี่ยแต่งเข้าจวนอ๋องต้องมีเจตนาแอบแฝงแน่ห้ามให้นางเข้าใกล้จือชี เจ้ากับท่านแม่ระวังด้วย ฉันเก็บตำราที่นางให้เจ้าไม่ต้องเอาแล้ว เรื่องแต่งงานซื่อจือเป็นคนร้องขอ ไม่ใช่ความต้องการของน้องหญิงเจียหวีหากพี่ใหญ่กังวลพี่ถามซื่อจือตรงๆเลยสิ ข้าจะไปพูดอะไรได้ เขาคงถูกนางปีศาจผู้นี้ครอบงำไปนานแล้ว คุณชายใหญ่กับชายาซื่อจือ ระวัง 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 ไม่เป็นไรนะ ตามเข้ามา เดี๋ยวก่อนพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ไป เจชี่เขาทำอะไรผิด โถเจอชี้ไม่เป็นไรเนี่ยมาไปกันเถอะ ปล่อยข้านะ เสื้อจือคุณชายใหญ่ว่าพระชายารองปองร้ายจือชีเรื่องถึงศาลบรรพชนแล้ว ราชวงศ์ก่อนนิยมยาอายุวัฒนะ ดอกไม้ไฟถูกค้นพบตั้งแต่ตอนนั้น นอกจากดินประสิวกรรมฐานและถ่านไม้ ยังผสมทองแดงเหล็กฝ้ายและวัสดุอื่นทำให้เกิดสีสันต่างๆ ดอกไม้ไฟที่ข้าทำขายดีมากนะเฮ้ยช่างเถอะ พูดไปก็ไม่เข้าใจ พูดให้เข้าใจง่ายๆนะ หากข้าจะทำร้ายใครไม่ยุ่งยากแบบนี้หรอกแค่ข้าเพิ่มนั่นนิดลดนี่หน่อย คนที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครรอดหรอกรวมถึงท่านด้วย
พูดแบบนี้ ยอมรับแล้วสิว่าเป็นเจ้า ข้าทำได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าข้าท เจ้าทำร้ายคนอื่นมาแล้ว เจ้าคือคุณชายหัดเทวดา ทัพเป๋ยฝูของข้าก็ถูกเจ้า พี่ใหญ่ชายาซื่อจือพาจือเชียวไป เจ้าหวีออกไปก่อน ข้ามีเรื่องจะคุยกับพี่ใหญ่ จือชีไปก็เถอะ ไปสิ ำข้าไม่ไป คุณชายหัดเทวดาไปทำอะไรพวกท่าน หน้าไม้กลไกที่เจ้าออกแบบฆ่าชีวิตทหารเป๋ยฝูไป30,000 นาย พี่ใหญ่ ยังจะช่วยนางปกปิดอีกเหรอ เจ้าหลงนางมากจนหน้ามืดไปแล้ว เสี่ยเจียวอี วันนี้ไม่คิดทำร้ายจือชีข้าไม่เถียงกับเจ้า แล้ววิญญาณทหารเป๋ยฝู30,000 นายนี้ เจ้ากล้าพูดไหมว่าไม่เกี่ยวกับเจ้า เพราะหน้าไม้กลมีปัญหาที่เจ้าออกแบบทำให้ทหารเป๋ยฝู30,000 นายแทบจะตายทั้งกองทัพ โชคดีที่อูอีฝืนต้านจนทัพเสริมมาถึงได้ เจ้ากล้าพูดเลยว่าเจ้าไม่รู้เรื่องตระกูลเสี่ยพวกเจ้าคิดอะไรอยู่ เป็นไปไม่ได้ ต้องเข้าใจผิดแน่ๆซิวอูอีข้าออกแบบให้คุณชายสูงศักดิ์คนหนึ่งไม่ต้องห่วง หน้าไม้กลนี่คุณชายหัดเทวดาออกแบบให้ท่านได้แน่ เขาบอกว่าเอาไปงานชุมนุม แค่ให้ดูสวยงามหลอกตาคนได้ คุณชายจากตระกูลไหน เขาบอกชื่อเซียวเซิง เซียวเซิ่งเหรอเซียวอูอี นางบอกเจ้าให้นางออกแบบให้ เจ้ายอมรับไหม เหตุใดท่านถึงชื่อเซียวเซิงท่านชื่อเซียวอูอีไม่ใช่เหรอ เสี่ยวเซิงเป็นชื่อจริงข้า อูอีเป็นชื่อรอง ตั้งแต่ข้าเข้าสู่สนามรบตอนอายุ 14 ก็ไม่มีใครเรียกข้าว่าเสี่ยวเซิงอีก มีหน้าล่ะ มีหน้าตอนที่ชิงหลงกับเหยียนเย่มาหาข้าที่หอซีเย่พอข้าพูดชื่อเซียวเซิงก็โมโหเลย แต่มันยังไม่ใช่ คนที่มาหาข้าไม่ใช่ท่าน เขาดูเป็นคุณชายตระกูลสูงศักดิ์จริง หากเป็นอย่างที่เจ้าพูด เขาปลอมตัวมาตั้งแต่แรก แล้วใครกันที่ยืมมือเจ้าสังหารทหารทัพเป๋ยฝู30,000 นาย แล้วยังมีใครอีกที่รู้ว่า เจ้าออกแบบหน้าไม้กลนี้ขึ้นมา ๆ เขารู้จักท่านพ่อได้อย่างไร เรื่องแรกที่ต้องเรียนรู้เมื่อโตขึ้นคือ ความจำใจทำเจ้าจะต้องเป็นหมากตัวนี้ จิวอี จะไปไหน ดูเหมือนเจ้าจะรู้เรื่องนี้มานานแล้ว แต่ก็ยังจะปกป้องนาง ข้าว่าพี่ใหญ่คงจะดูออก ว่านางไม่รู้เรื่อง หากเรื่องนี้แพร่งพลายออกไปเหล่าทหารไม่หมดศรัทธาเลย อีกอย่างนางโน้มน้าวคนเก่งนัก ยังไม่ทันเข้าจวน ก็ทำให้ทหารเป๋ยฝูตายไปตั้งมากมาย หรือว่าเหล่าทหารไม่สมควรได้รู้ความจริง หรือแค่ตั้งป้ายรำลึก ความแค้นของพวกเขาก็ถือว่าหมดไปเลย ไม่อยู่แล้ว แล้วเจ้าจะทำอย่างไร อีกไม่นานพี่ใหญ่ก็จะรู้ แวะมาดูก่อนนะครับจ้าจริงสวยๆทางด้านนี้เลย ด้านนี้เลย สีเงินจ้าเงินจ้าแวะมาก่อนนะจ้าแวะมาดูก่อนอย่าเพิ่งรีบไปสิ ท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านแม่
ดีดี ผู้หญิงดูสิ เคยเห็นยาวๆสงบเสงี่ยมเรียบร้อยเช่นนี้ที่ไหนกัน ซื่อจือ ลูกสาวข้าไม่ได้สร้างปัญหาให้ท่านใช่ไหม เจหวีเป็นคนดี ทุกคนในจวนต่างก็ชอบนางขอรับ ลูกสาวข้าแม้ไม่โดดเด่นอะไร แต่ข้าไม่เคยคิด จะให้นางแต่งงานเร็วเช่นนี้ และยิ่งไม่เคยคิดว่านางต้องไปเป็นภรรยารอง พูดกันตามตรง เดิมก็ไม่คิดว่านางจะได้ออกเรือน เจหวีแต่งเข้าจวนจิ้งอันอ๋องเพื่อบ้านเมือง สกุลเซียวย่อมไม่เอาเปรียบนาง ท่านหญิงโปรดวางใจ ท่านแม่ซื่อจือรู้ว่าลูกชอบประดิษฐ์กลไกแปลกใหม่ จึงจัดพื้นที่ว่างในจวน ให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ตนชอบ การแต่งงานเร็วนัก มีของหลายอย่างที่ลูกไม่ได้ขนไปด้วย กลับมาครั้งนี้จะเอาตำรางานช่างเครื่องมือกลับไปด้วยซื่อจือท่านกับหนานซิงไปที่ห้องตำรา เอาแบบร่างกลับไปให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่แผ่นเดียวข้ามีเรื่อง อยากจะคุยกับท่านพ่อท่านแม่ ยาวๆ เจ้ากำลังทำอะไร จะช่วยดัดแปลงอาวุธให้เสียวหูอีเหรอ แล้วท่านพ่อทำอะไร ทหารไปฝู30,000นายชีวิตคน30,000ชีวิต ท่านพ่อจงใจให้คนมาขอให้ลูกออกแบบหน้าไม้กลลูกเคยเห็นชายที่อ้างตัวชื่อเซียวเซิงเข้าออกห้องตำราท่าน แล้วมันพิสูจน์อะไรได้ แค่นี้พิสูจน์อะไรไม่ได้ก็จริง แต่ในใจลูกเข้าใจแล้วว่า เหตุใดท่านพ่อถึงสนับสนุนให้ลูกออกแบบหน้าไม้กลลูกยังบอกข้อบกพร่องของมันกับท่านพ่อ หลังจากนั้นไม่นาน คนที่อ้างตัวว่าชื่อเซียวเซิงก็มาหาคุณชายหัดเทวดาเพื่อซื้อหน้าไม้กลท่านพ่อ ท่านกล้าพูดไหมว่า เรื่องทั้งหมดไม่เกี่ยวกับท่านเลยคำนับ3 ครั้ง เพื่อขอบคุณที่ท่านพ่อท่านแม่เลี้ยงดูลูก หากท่านพ่อเสียสละลูกเพียงคนเดียว ลูกยังพอเข้าใจ ท่านแค่มีจุดยืนที่ต่างไป จึงได้ทอดทิ้งลูก แต่สิ่งที่ท่านพ่อทำตอนนี้ ไม่ได้เป็นแบบอย่างของตระกูลสูงศักดิ์หรือสุภาพบุรุษ แล้วเจ้าจะทำอย่างไร เจ้าจะเปิดโปงพ่อเลย ที่ท่านสั่งให้ทำในคืนแต่งงาน ลูกทำไม่ได้ และไม่ทำนี่ชีวิตที่หน้าไม้กลก่อไว้ หากวันหนึ่งเหล่าทหารทัพเป่ยฝู่มาทวงคืน ท่านพ่อเลี้ยงดูลูกสาวคนนี้มาจนถึงวันนี้ ลูกจะชดใช้แทนท่านพ่อด้วยชีวิต ไม่คิดแค้นใต้ล่านี้เป็นอย่างไร ลูกจะไปดูด้วยตัวเอง อนาคตเส้นทางจะเป็นอย่างไร ลูกจะเลือกเองอาเมาก็เช่นกัน ท่านแม่โปรดอภัย อาหารเลี้ยงกลับเรือนยาวๆกินไม่ลง ขอตัวขอรับ ผู้หญิง กินกันเถอะ เมืองเจี้ยนคัง มีคนประมาณเท่าไหร่ 200,000 กว่าครัวเรือน เทศกาลโคมไฟ เป็นการรวมตัวใหญ่ที่สุด บนถนนคึกคักจอแจ มีคนถึง 30,000 คนไหม น่าจะถึง คนเยอะขนาดนั้น คนมากมายต้องมาตายเพราะข้า
อยากอยู่คนเดียวสักพัก ชิมลงเย็นด้วย ตามไป อย่าให้เกิดเรื่อง ขอรับ เจ้าค่ะ รบกวนเท่าแก่ ไรนะร้านปิด เท่าแก่ แล้ว นี่เท่าแก่ข้าอยากซื้อลูกกวาดดอกสาลี่รบกวนด้วย พรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยว ตอนนี้น้องสาวข้าอารมณ์ไม่ค่อยดี นางชอบกินลูกกวาดดอกสาลี่ ข้ายินดีจ่ายให้10 เท่าเลย เผาไปมีประโยชน์อะไร มาหัวเราะเยาะข้าเหรอ จะมาหัวเราะเย้อเจ้าทำไม เรื่องที่เจ้าถูกพ่อหลอกใช้ทำร้ายทัพเป๋ยฝู่เหรอ ท่านเป็นผู้นำทัพ ไม่โกรธข้าเหรอ แม้ข้าจะไม่ตั้งใจ แต่ข้าทำให้คนมากมายต้องตาย ข้าไม่ถือสาคนโง่หรอก ท่านสิโง่ ทำไมคำถามเยอะจัง วิชาไม่มีดีชั่วเป็นเพียงศาสตร์หนึ่ง หากข้าต้องโทษทุกคนแล้วก็ นอกจากเจ้าควรโทษกงซูจือหลูปานด้วย เขาเกี่ยวอะไร หากเขาไม่คิดค้นเครื่องมือกลไก ศาสตร์กลไกไม้ประดิษฐ์คงไม่เกิด นอกจากเขายังมีโม่จือผู้คิดค้นศาสตร์นี้ นับย้อนขึ้นไปอีกหลานชายจักรพรรดิเหลืองจางฮุย เขาคิดค้นธนูคนแรก อยากจะโทษใช่ไหมทุกอย่างที่มีที่มาที่ไปเจ้าไปตามพวกเขามาข้าจะคิดบัญชีทีละคนเลย อย่างมากเจ้าก็แค่ผู้สมรู้ร่วมคิด จากร้านเฉิงอี้เหรอ อาม่าบอกท่านสินะ อ๋อ ลูกกวาดนี่อาเมาให้ข้า อาเมาดีกับข้าที่สุด เซียวอูอี้ ท่านกับครอบครัว ไม่เหมือนที่ข้าเคยได้ยิน อ๋อ คืนนั้นที่พ่อเจ้าส่งเจ้ามา เขาพูดอะไรกับเจ้า ให้ข้าเดานะ เขาบอกว่า ตระกูลเซียวยิ่งใหญ่เพราะทัพเป๋ยฝู่สักวันต้องก่อกบฏแน่ ต่อให้ทำเพื่อหลีเม่า เจ้าแต่งข้าวเพื่อคอยดูข้าใช่ไหม เหตุใดถึงรู้ทุกเรื่อง ท่านเป็นปีศาจเหรอ ตำราศึก สนามรบ จิตใจมนุษย์ หากข้ามองได้เหมือนท่านก็คงจะดี ข้าไม่เข้าใจท่านพ่อ ถ้าเป๋ยฝูปกป้องแดนเหนือ เหตุใดเขาทำเช่นนี้ เจ้าเป็นคนโง่ต่อไปจะดีกว่า จริงสิข้ามีเรื่องสำคัญจะบอก มีเรื่องสำคัญอะไร อาเม่าป่วย อะไรนะ เขาป่วยได้อย่างไร ในวังมีหมอหลวงดูแล เขาป่วยได้อย่างไร อาการหนักไหมรีบพาเขาเข้าวัง หมอหลวงตรวจแล้ว ไม่เป็นอะไรมาก แค่ไม่ค่อยเจริญอาหาร เจ้าทำขนมซานจาให้หน่อยสิข้าจะเอาไปให้เขาเนี่ย เขาไม่เป็นอะไรมากจริงๆเหรอ แค่อยากกินขนมซานจาเหรอ จะโกหกเจ้าทำไม เข้าใจแล้ว พรุ่งนี้จะทำให้เสี่ยวอูอี้ เรื่องหน้าไม้กลข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าติดค้างอาวุธชั้นเลิศที่ทำให้ทัพเป๋ยฝูพลิกกลับมาชนะ ให้บุกเดินทัพอย่างกล้าหาญพิชิตแดนเหนือสำเร็จ ข้าพูดจริงทำจริงต้องทำได้แน่ ทำไม ไม่เชื่อเหรอ ได้ ข้าจะรอ อะไรกัน ยิ้มให้ทำไม ท่านอ๋องไม่สบายหรือขอรับ วันนี้ซื่อจือไม่ได้เข้าวัง หาอะไรให้เสี่ยเจอหวีทำหน่อย อย่าให้นางคิดฟุ้งซ่าน ลูกกวาดดอกสาลี่นี่หวานจังเอาน้ำซานจามให้ข้าที ท่านอยากกินขนมซานจามากกว่า ท่านชอบกินของเปรี้ยวนี่ ซื่อจือ มีเรื่องหนึ่งข้าคิดไม่ตก ชั้นเชิงของเสี่ยเจียหวี มีแต่จะถูกคนอื่นหลอกใช้ ราชครูเสี่ยส่งนางเข้ามาในจวนอ๋อง เพื่ออะไรกันน่ะ หรือว่าหวังให้นางส่งข่าวกลับไปจริงๆน่ะ ราชครูเสี่ยเป็นยอดฝีมืออ่านใจคน
แต่คนที่เขากำลังอ่านใจ ไม่ใช่เสี่ยเจอหวี แล้วเป็นใครขอรับ คิดไม่ออกก็ไปถามเหยียนเย่สิ ข้าไม่ถามนางหรอก ข้าจะคิดเอง นี่คือของพระราชทาน ดูต้ายง เจ้าพาพี่น้องปฏิเสธรับของ จะขัดราชองค์การเลย ข้ารับของพระราชทานข้าจะผิดต่อพี่น้องที่ตายยังไม่เป็นธรรมที่ทุ่งจิวจ้าง กล้าพูดเหลวไหล เฮ้ยจะทำอะไร จะก่อกบฏเหรอ หลีกไปคุกเข่าลง เฮ้ย ทหารทัพเป่ยฝูไม่คุกเข่าโดยไร้สาเหตุ ลุกขึ้นให้หมด เอารายชื่อมา เฟิงจื้อหยวนฟางสือปาเฉาซิงอัน ซื่อจือศึกทุ่งจิวจ้าง เหตุใดพี่น้อง30,000 นายถึงต้องตาย ตอนนั้นกรมสรรพาวุธผลิตหน้าไม้กลขึ้นมา บอกว่ายิงได้9 ดอกในครั้งเดียว แต่พอถึงสนามรบใช้ไม่กี่ครั้งก็เสียความแม่นยำ เมื่อคืนพวกเราเพิ่งรู้ ผู้ออกแบบหน้าไม้กลคือเสี่ยเจอุ๋ยบุตรีราชครูเสี่ยฉายารองที่ท่านเพิ่งแต่งเข้าจวน เรียนถามซื่อจือที่ท่านแต่งกับนาง เพราะต้องการรอมชอมกับตระกูลขุนนาง ท่านจะเจรจาสันติภาพกับเปยฉิน ท่านลืมความแค้นระหว่างเรากับเปยฉินไปแล้ว บังอาจ หยุดเดี๋ยวนี้โบย50 ที ขอรับ ทหาร พาตัวไป แจกให้ทุกคน ซื่อจือ ข้าน้อยไร้สามารถ ปล่อยให้ข่าวคุณชายหัดเทวดารั่วไหล หรือจะเป็นฝีมือคุณชายใหญ่ เขาไม่พอใจท่านไม่จัดการแม่นางเสี่ย จงใจปล่อยข่าวในกองทัพ ไม่ อาจจะเป็นไทเฮา บอแสเซียวเซิ่งตัวปลอมในวัง หาเจอหรือยัง ยังเจ้าค่ะ ซื่อจือในกองทัพคงมีไส้ศึกแฝงตัว หากไม่มีคำอธิบาย คนที่จะเดือดร้อนเขาไม่ใช่แค่ซื่อจือแต่อาจเกิดกบฏในกองทัพได้ พี่หญิงหยวนจี พี่หญิงหยวนจี รอด้วย พี่หญิงจะออกไปซื้อตำรานอกจวน ข้าขอติดรถไปด้วยได้ไหม ซื่อจือไม่ให้เจ้าออกจากจวน เจ้ารีบร้อนขนาดนี้จะไปทำอะไรเหรอ ข้าอยากทำขนมซานจา ในจวนไม่มีน้ำผึ้งดอกกุ้ยฮวาเลยอยากแอบออกไปซื้อ ทำให้ซื่อจือเหรอ เอ๊ะไม่ให้เขาทำไมต้องให้เขา ท่านแม่บอกว่าซื่อจือชอบกินขนมซานจา ที่จริงเขาชอบของเปรี้ยวทุกอย่างเลยนะ อ๋อ ไม่ได้ทำให้เขาหรอก ทำให้สหายสนิทข้าในวัง หลี่เล่อจิน ท่านหญิงผิงหนิง นางไม่สบายเลยอยากกินของเปรี้ยวๆ ไม่รู้พวกเขาอยู่ในวังเป็นอย่างไรบ้าง ท่านว่าในวังมีทั้งหมอหลวงกับนางกำนัน เหตุใดถึงป่วยกันได้ พี่หญิง ท่านเป็นหลานแท้ๆไทเฮา ท่านต้องรู้จักไทเฮาดีที่สุด ไทเฮาเข้ากับคน ง่ายไหมเจ้าคะ พี่หญิง พี่หญิง ฮะ ท่านคิดอะไรอยู่เหรอ เหม่อมาตั้งนาน เจ้าไม่ต้องกังวล ไทเฮาดีกับผู้ที่มีประโยชน์ อีกอย่างฉีอองกับท่านหญิงผิงหนิง คือคนที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับไทเฮา พวกเขาไม่เป็นอะไรหรอก ก็ดีแล้ว ไปพ้นไป อะไรกันนายนะ อาตา จอดรถ รีบใส่หัวไปเลยเป็นแค่คนใบ้คิดจะเข้ากองทหารรักษาพระองค์เหรอเจ้าคู่ควรเหรอทำไมบอกใส่หัวไปฟังไม่เข้าใจเหรอทำไมเจ้าถึงฟังไม่เข้าใจฮะเฮ้ยกล้าใช้กำลังเหรอฮะ อุ้ย ไม่เป็นไรนะ เกือบไปแล้วอ่ะ ดีจริง ทำร้ายคนทำไมอ่ะ ผู้ที่เข้ากองทหาร มีแต่คนมีชาติตระกูล เป็นแค่สามัญชนตัวเปล่าเนี่ยคิดว่าที่นี่ใครๆก็เข้าได้หรือยังไง ในนี้ไม่ได้เขียนว่าคนใบ้เป็นทหารไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นลูกหลานตระกูลใหญ่ แค่คุณสมบัติตรง ทุกคนมีสิทธิสมัคร ทหารเป็นตัวแทนพระบารมี คุ้มกันเมืองหลวง ปกป้องราษฎร
พวกเจ้ารังแกคนได้อย่างไร ปากดีนักนะฮะแน่จริงก็ไปเถียงต่อที่กองทหารสิจับนางไว้ ช้าก่อน พี่หญิง ผู้บัญชาการทหารมีภูมิหลังที่แข็งแกร่ง มาจากตระกูลขุนนางใหญ่ยังมีเรื่องด้วยเล ที่ ย แท้เหล่าหูหยินจากจวนจิ้งอันอ๋องเซียวซื่อจือช่างมีวาสนาเรื่องสตรี ไม่ทราบว่าสองท่านที่ออกมานอกจวนคือหูหยินคนใด เกี่ยวอะไรกับเจ้า ก็แค่อยากรู้ข้าได้ยินเรื่องเล่าจากโรงเตรียม ว่าคุณชายหัตถเทวดาที่ทำให้ทหารทัพเป๋ยฝู่30,000 นายต้องตาย คือชายารองที่เพิ่งแต่งเข้าจวนเซียวซื่อจือเป็นหนุ่มเจ้าสำราญใจกว้าง แม้แต่ตัวการที่ทำให้ทหารทัพเป๋ยฝู่ต้องตายยังแต่งเข้าจวนได้ เพียงแต่ไม่รู้ว่าทหารทัพเป๋ยฝู่จะใจกว้าง เช่นนั้นได้หรือไม่ เอ๊ะคุณชายหัตถเทวดา คงไม่ใช่เจ้าหรอกนะฮะ เจ้า เฮ้ย มาจากไหน อะไรอ่ะ ใครกันนะ ไหนฮะ ใครเป็นคนยิง เย่ชิงหยาง มาพูดจาไร้สาระเช่นนี้ ไปฝึกทหารให้มากๆเถอะหากใส่ใจเรื่องงานมากกว่านี้ ตอนฉางซาอ๋องบุกมาบีบวังหลวง คนของเจ้าคงไม่กลัวถึงขั้นฉี่ราด ต้องรอให้ทัพเป๋ยฝู่เดินทางไกลมาช่วยหรอก ลำจวน นี่ปากไว้ก่อนเถอะ หลังจากอาเมาเข้าวัง เขาก็หาทางรอดด้วยตัวเอง การเข้ากองทหารเพื่อจะได้อยู่ใกล้หลี่เมามากขึ้น แต่ทหารรักษาพระองค์หากไม่ใช่ลูกหลานตระกูลใหญ่หรือตระกูลผู้ดีจะไม่รับ เขาไปสมัครหลายครั้งถูกไล่ออกมาทุกครั้ง เจ้าทำเพื่อให้ได้อยู่ใกล้อาเม่านั่นเหรอ ชีวิตข้าท่านอ๋องช่วยไว้ ดังนั้นเขาไปที่ไหนข้าก็จะไปที่นั่น เช่นนั้น เจ้าสนใจเข้าทัพเป๋ยฝู่ก่อนหรือไม่ รอข้าหาโอกาสค่อยส่งเข้าทหารรักษาพระองค์ ลุกขึ้นเถอะ ขอบคุณเซียวซื่อจือ ไปกันเถอะ เอ๊ะทำอะไร ใครให้เจ้าไป ท่านจะทำอะไร ใคร อ่ะ ให้เจ้าออกจากจวน ข้าเคยเตือนเจ้าแล้วนี่ อย่าใช้ฐานะชายารองไปก่อเรื่อง ข้าไปก่อเรื่องที่ไหน ท่านให้ข้าทำขนมซานจา ไม่มีน้ำผึ้งดอกกล้วยพาจะทำได้อย่างไร อาม่าไม่ชอบกินของเปรี้ยว อีกอย่าง ข้าไม่ใช่ชายารองของท่าน ข้ามาอาศัยจวนจิ้งอันอ่องชั่วคราว แค่ชั่วคราว หากไม่ใช่เพราะอาเมา หากไม่ใช่เพราะอาเม่าเจะคงไม่อยู่ในจวนนี้ ไม่ต้องคอยย้ำเตือนข้า คิดว่าข้าอยากเห็นหน้าตาน่ารำคาญเจ้าทุกวันเหรอ ข้า น่ารำคาญเหรอ ตั้งแต่วันนี้ไป หากข้าไม่อนุญาต ห้ามออกจากจวนเด็ดขาด อย่าย่วยดูนางไว้ เจ้าค่ะ เจ้าจะพูดอะไร ซื่อจือปกป้องแม่นางเสีย หากพูดดีๆกับนาง นางอาจจะยอมฟังก็ได้นะเจ้าค่ะ ไม่จำเป็น ซื่อจือได้ข่าวแล้ว เซียวเซิ่งตัวปลอม เป็นฝีมือไทเฮา เป็นฝีมือของเสด็จแม่จริงๆ ขุนนางเสีย เสด็จแม่ใช้เรื่องคุณชายหัตถเทวดาทำลายอำนาจเซียวอูอีในกองทัพทำให้บุตรสาวท่านเดือดร้อน หากเซียวอูอีลงมือกับบุตรสาวท่านจะโกรธแค้นไทเฮาหรือ ไท ไม่ เฮาคิดควบคุมทัพเป๋ยฝูมิใช่เรื่องผิดพะยะค่ะ ช่างเถอะเสด็จแม่ต้องการอำนาจ เซียวอูอีต้องการปราบแดนเหนือ ท่านต้องการเกียรติยศเหล่าขุนนางต้องการตำแหน่งลีเมาต้องการอะไรเราไม่สนใจ หากท่านใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายต่อหน้าเราไม่สนใจอีกแล้วเราเหลือเวลาอยู่อีกแค่ปี2 ปีเท่านั้น หากทนไหวจะฝืนทนต่อไป ถ้าทนไม่ไหวล้มลงไปแผ่นดินนี้
ก็แล้วแต่ใจพวกท่าน เราเหนื่อยแล้ว ออกไปเถอะ กระหม่อมน้อมรับพระบัญชา ขุนนางเสียลีเมาท่านเป็นคนเสนอ ความรักพวกพ้อง ยึดมั่นคุณธรรมเป็นข้อดีและข้อเสียของเขาเซียวอูอีเคยช่วยชีวิตเขาไว้ หากพลาดเพียงเล็กน้อย อาจจะกลายเป็นหุ่นเชิดของเซียวอูอีเราไม่อยากตายไปแล้ว ไม่มีหน้าพบเหล่าบรรพชน หาว่าเราเลือกกษัตริย์ผู้ทำลายชาติตอนนี้ แม้จะมอบตำแหน่งผู้สำเร็จราชการ แต่ถ้าหากเขาไม่สามารถทำให้เราพอใจ เราก็จะไม่แต่งตั้งเขาเป็นรัชทายาทราชครูเข้าใจนะ ฝ่าบาทโปรดวางพระทัยมาสำคัญในกระดานนี้คือเจียหวีบุตรสาวกระหม่อมฉีอ๋องจิตใจเมตตา แต่ต่อให้เป็นคนมีเมตตา หากมีสิ่งที่ขาดหายจะเกิดความปรารถนา สิ่งที่ปลุกเร้าความปรารถนาในใจมนุษย์ คือการเห็นสตรีผู้เป็นที่รัก ค่อยๆออกห่างจากตัวเอง แต่ทำอะไรไม่ได้ ท่านส่งบุตรสาวตัวเองเข้าจวนจิ้งอันอ๋องเพื่อความทะเยอทะยานของลีเมา ฝ่าบาททรงพระปรีชา ราชครูเป็นขุนนางผู้ภักดีของต้าเย่เห็นแล้วหรือยังนี่ต่างหากอาจารย์ของเจ้า ราชครูเสียเสาหลักของ3 ราชวงศ์เจ้าอยากจะไปได้ พวกเราเป็นเพียงหมากในมือของตาเท่าพวกนี้ 心追随着你的温热，回忆勾勒你的轮廓，天地在耳边寂寞。若你是风，代价为何？执你知我，不负承诺，将信念的痕迹重合。这一程有多长，我只愿与你同往，哪怕生死之间走一趟，不能忘。就让我奔赴你的方向，是属于我的守望，一生匆匆，却唯独你与我炙热的天光。就让我燃烧一生愿望。拉住你的手掌，光阴距离不可阻挡，两颗心同去同归，至天荒。就让我奔赴你的方向，是属于我的守望，一生匆匆，却唯独你与我炙热